คุณกลัวความเหงาหรือกลัวการอยู่กับตัวเองมากกว่ากันยังไงนะกลัวความเหงาหรือกลัวกับการอยู่ตัวเองหรือกลัวการอยู่กับตัวเองมากกว่ากันโอ้ยากจังคำถามนี้GPT คิดคือเหงากลัวไหมก็ไม่ค่อยกลัวเหงาเพราะว่าอยู่กับตัวเองอยู่แล้วแล้วถามว่ากลัวการอยู่กับตัวเองไหมก็ไม่เพราะว่าอยู่กับตัวเองอยู่แล้วพออยู่กับตัวเองเราก็ไม่ได้เหงาอยู่แล้วด้วยไงคำถามนี้ก็เลยไม่ได้กลัวอะไรเลยไม่ทั้งการเหงาหรือว่าการอยู่กับตัวเองอยู่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนเข้าสังคมเก่งไหมไม่เก่งเหรอไม่เก่งพอเข้าได้แต่ว่าพอเข้าแบบว่าเอาตัวรอดได้แต่ว่าไม่เก่งเพราะว่าอาจจะด้วยงานที่เราทำมันเป็นงานออนไลน์เราไม่ค่อยได้เจอสังคมโลกภายนอกด้วยแหละแต่ถ้าเกิดในสถานการณ์ขับขันเนี่ยก็คือเราอยู่คนเดียวแล้วเราต้องหาเพื่อนอย่างเงี้ยก็เข้าได้คุณเป็น introvert มากเป็น introvert จริงๆก็เลยนั่นแหละเข้าใจได้คุณเคยรักใครมากกว่ารักตัวเองไหมเอาจริงไม่เคยเลยนะโหจริงเหรอไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวเลยเหรอเพราะว่าทุกครั้งที่รักใครก็คือรักตัวเองไปควบคู่กันอยู่เสมออันนี้คือไม่ได้หมายถึงแค่แฟนอย่างเดียวนะหมายถึงแบบทุกคนเลยอ๋อก็มีครอบครัวแหละก็คือพ่อแม่น้องชายอันเนี้ยแน่นอนหลานเป็นห่วงที่สุดก็คือตอนนี้เป็นห่วงสุดคือหลานไม่ใช่น้องชายเหรอน้องชายก็เป็นห่วงเผลอๆตอนนี้คือน้องชายให้อันดับหนึ่งเลยใช่ก็ถามถ้าเกิดว่าเป็นในเชิงครอบครัวคือรักเขามากกว่าตัวเองแหละแต่ถ้าเป็นในเชิงความสัมพันธ์ก็ไม่มีเราอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ชอบให้ใครมาทำร้ายเราขนาดนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ใครจะมาทำร้ายเราจะโปรเทคตัวเองเสมอเราก็เลยจะค่อนข้างรักตัวเองอยู่เหมือนกันพร้อมๆกับการรักคนอื่นด้วยมีเป้าหมายอะไรที่อยากทำให้สำเร็จบ้างอันน่าพูดถึงเป้าหมายก็มาเนาะคำถามก็อย่างที่ได้คุยกับเธอแหละเป้าหมายก็คือภายในปีหน้าก็คือจะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดมากขึ้นซึ่งก็ไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวจะเป็นเกี่ยวกับการทำอะไรรายการอะไรก็เราต้องมีเซอร์ไพรส์คนดูเนาะเราคุยกันไว้แล้วนะคะทุกคนก็คือภายในปีหน้าเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่เราทำอยู่เพราะว่าปกติแล้วปีนี้เราจะเที่ยวกันในกรุงเทพใช่ไหมอาจจะมีแบบว่าชิลบ้างหรือไม่ก็แบบแอดเวนเจอร์บ้างนิดหน่อยแต่ว่าปีหน้าเนี่ยเราจะเน้นเปิดประสบการณ์ของเราทั้งสองคนเพราะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันเลยจริงแอบตื่นเต้นอยู่เนาะอันนี้คือสปอยล์แล้วเหรอสปอยแล้วแต่ว่าเรายังไม่บอกว่าจะเป็นยังไงและชื่อรายการเราจะเป็นอะไรยังไงเพราะฉะนั้นยังไงก็รอติดตามนะคะปีหน้าได้เจอแน่นอนจริงตื่นเต้นปะ คุณเป็นคนชอบพูดให้คนฟังหรือชอบฟังคนอื่นพูดมากกว่ากันไม่ชอบเลยทั้งสองอย่างได้ปะอ้าวทำไมอ่ะคือไม่ได้รู้สึกว่าชอบขนาดนั้นแต่ทำได้ทั้งสองอย่างเป็นผู้ฟังให้ได้เป็นผู้พูดให้ได้แต่ถามว่าฉันชอบพูดมากๆไม่ฉันชอบนั่งฟังไม่อะแล้วแต่สถานการณ์แล้วให้เลือกอันใดอันหนึ่งที่มากกว่ากันนะแบบมากกว่าสักนิดนึงก็ได้อย่างเงี้ยโหยากเลยเธอจริงเหรอฉันไม่เอ็นไปทางไหนเลยอะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นจริงใช่เพราะจริงๆฉันเป็นคนชอบใช้เสียงเข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าให้ในพาร์ทการพูดฉันสามารถใช้ได้ทำได้ถ้าต้องการให้รับฟังฉันสามารถนั่งอยู่เฉยๆแบบไม่พูดอะไรเลยโดยการฟังอย่างเดียวได้เหมือนกันแต่ถ้าแบบถ้าให้ต้องเลือกอย่างเนี้ยก็คงการพูดแหละพูดมากจริงๆเลยชอบพูดเนาะถ้าเป็นฉันก็พูดเธอเลยฉันเธอถามฉันต้องเธอจับแล้วฉันโอเคเริ่มงงแล้วถ้าวันนี้ไม่มีใครเห็นในสิ่งที่คุณทำคุณยังจะทำสิ่งที่ทำอยู่ไหมทำเพราะส่วนคือรู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากทำอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วเราชอบแล้วมีความสุขต่อให้คนอื่นไม่เห็นก็ไม่เป็นไรจริงใช่ไหมเราไม่ได้ทำเพื่อให้คนอื่นแบบ
เห็นหรือเราไม่ได้ทำเพื่อให้คนอื่นต้องมาชื่นชมเรานี่เราทำเพราะเราอยากทำจริงๆเราไม่ได้ทำเพื่อใครเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องแคร์ใครว่าเราทำแล้วเขาจะเห็นหรือไม่เห็นเอาที่ว่าตัวเราทำแล้วเราเห็นผลที่มันได้ออกมาก็พอขอแค่ไม่ทำให้เขาเดือดร้อนพอนะใช่ขอแค่ไม่แบบไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนก็คือทำไปเถอะก็จริงเราจับหมดเลยไหมเนี่ยหมดเธอเหลือเท่านี้เองทุกคนจ้ะ10 คำถามไม่มีอยู่จริงไม่มีอยู่จริงค่ะเพลินไปเลยเป็นคนทำตามความรู้สึกหรือทำตามระบบแผนที่วางไว้ล่วงหน้าทั้ง2 อย่างเลยเพราะแล้วแต่สถานการณ์เพราะบางอันก็ไม่ได้มีแผนเพราะบางอันเราไม่ได้เตรียมมาว่ามันจะต้องมีแผนอันนั้นก็จะคือเบสออนความรู้สึกเลยแต่ถ้าอันไหนมีแผนต่อให้มันจะรู้สึกแย่แต่แผนมันเป็นยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไม่ได้เอาความรู้สึกมาปะปนใช่ถ้ามีแผนอยู่แล้วเราก็ต้องทำตามแผนแต่ถ้าอันไหนมันไม่เคยมีแผนมาเลยตั้งแต่แรกอะเน้นใจนำทางเลยแต่ส่วนมากเป็นคนชอบวางแผนหรือว่าส่วนมากจะมีแผนคร่าวๆอยู่ในหัวถ้ามันมีแผนคร่าวๆอ่ะอันนี้มันจะผสมกันระหว่างแผนกับความรู้สึกละเพราะมันไม่ได้มีรายละเอียดของแผนไงเราเหมือนแค่บอกไว้ว่าโอเคจุด 1เป็นอย่างนี้จุด 2จุด 3แต่ในระหว่างจุด 1กับจุด 2เราไม่มีแผนใช่ป่ะล่ะก็ทำยังไงก็ได้ให้ไปถึงจุดที่2บางทีมันก็จะใช้แบบความรู้สึกนำไปแต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบต้องวางแผนอะไรเป๊ะๆไว้ตั้งแต่แรกไม่ยืดหยุ่นเป็นคนค่อนข้างยืดหยุ่นเลยคุณกลัวการถูกทิ้งไหมกลัวทำไมอ่ะก็อย่างที่บอกเป็นคนที่เกิดมาก็มีคู่แล้วก็จริงกลัวการอยู่คนเดียวกลัวการถูกทิ้งเป็นเรื่องธรรมดาโดยเฉพาะแฝดอะเนาะใช่โดยเฉพาะคนที่เป็นแฝดเพราะว่าโอ้โหมันยากนะแบบเราเกิดมาเราก็มีคู่อยู่แล้วอ่ะแล้วบางทีเราก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าแฝดเราไปมีชีวิตของตัวเองโดยที่แบบนานๆทีจะเจอกันทีจะอยู่ยังไงจะอะไรยังไงเงี้ยบางทีก็คิดมากเหมือนกันแต่ว่าเหงานะเพราะว่าก็จนจะ30ก็ยังนอนด้วยกันอยู่ใช่ไหมบางทีก็ยังแบบอาบน้ำอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติไงเพราะว่าคนเป็นแฝดเนาะแล้วพ่อแม่จับอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเงี้ยก็จริงกลัวค่ะสรุปเฮ้ยเขาถามสุดท้ายด้วยกันเป็นคนใจร้อนหรือใจเย็นใจร้อนครับเซมใจร้อนมากโดยเฉพาะกับครอบครัวน่าจะรู้ว่าเราเป็นคนใจร้อนแค่ไหนเราก็โคตรร้อนเหมือนกันแล้วเรามาทำคลิปด้วยกันได้ไงวะแต่ช่วงนี้ใจเย็นขึ้นเยอะแล้วเนี่ยแหละค่ะทุกคนคือถึงเป็นสาเหตุที่ทำไมเตยถึงเลือกมาทำคลิปกับทิปนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทิปอ่ะเขาอ่ะทำงานประจำใช่ไหมไลฟ์สไตล์มันอาจจะดูแบบมาทำคลิปด้วยกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วทิปเขาเป็นคนที่กล้าลองอะไรใหม่ๆกล้าทำเปิดรับทุกอย่างคืออะไรยังไงก็ได้เขาใช้ชีวิตที่แบบสบายๆคุยกันง่ายแล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวเราอ่ะชอบเธอก็คือทำให้มันคบกันได้นานคือทิปเป็นคนจริงใจถึงจะเป็นคนพูดตรงแต่ก็เป็นคนจริงใจแต่มันเป็นการตรงที่ทิปเขารู้วิธีการพูดไม่ได้พูดตรงแบบขวานผ่าซากประมาณนั้นอยู่ดีๆมาเป็นกระชับมิตรอะไรกันเนี่ยไม่ฟังโอเคคือเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยรู้สึกว่าเพื่อนอย่างเธอถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยหายากนิสัยมันจะแบบมันแมนคุยกันอะเขินนะเนี่ยอุ้ยไม่ชอบเลยแบบนี้เลยเขินนะไม่แหมแล้วก็พูดแบบโอเคก็เนาะก็เพื่อนกันแล้วนี่ก็สิ้นปีเลยก็จริงแต่ก็ต้องขอบคุณเขานะเพราะถ้าเขาไม่ชวนอ่ะนี่ก็คงนอนจ่องหยองอยู่บ้านแบบไม่มีอะไรทำอาจจะเบิร์นเอาท์ไปแล้วก็ได้ถ้ามันไม่ได้ปลดปล่อย energy อ่ะเราก็เป็นคน energy เยอะถ้าเธอไม่ชวนอ่ะเข้าใจใช่ป่ะมันคงเบิร์นเอาท์แบบสติแตกไปแล้วอ่ะเหมือนกันงานประจำเครียดอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่เขาดีนะทุกคนคือเป็นเพื่อนที่ดีตอนแรกอะไม่ได้สนิทกับใบเตยขนาดนั้นจะสนิทกับพี่สาวเขาชื่อใบตองที่ทุกคนเห็นกันบ่อยๆเพราะว่าเรียนห้องเดียวกันใช่อันนี้เขาจะอยู่กันคนละห้องแล้วก็ได้เจอกันช่วงม.ต้นเนาะจำได้ว่ามีโอกาสได้ออดิชั่นด้วยกันจำได้ไหมตอนนั้นจำได้แล้วก็ได้เริ่มทำความรู้จักกันก็แบบแยกไม่ออกตอนแรกอะแต่แยกไม่ออกแค่ครั้ง2 ครั้งแหละหลังจากนั้นก็แยกออกละฝาแฝดอะเนาะเขาน่ารักฉันจำไม่ได้ว่ามันเราไปสนิทกันตอนไหนตอนม.ต้นอ่ะนะเพราะว่าฉันก็ถามไปตองอยู่ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนางก็เพิ่งเล่าให้ฟังไม่นานน่าจะเมื่อวานเนี่ยมั้งว่า
ไปสนิทกับทิพย์ได้ยังไงอะไรอย่าง นั่น เงี้ น่ะดิ ยก็เห็นว่าเธอยืนอยู่คนเดียวเหรอหรืออะไรแล้วก็ไปเธออยู่กับกลุ่มของกลุ่มชื่ออะไรนะลุงน ฉัน ภา ไปทัก ลุงนภาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละแล้วสุดท้ายแล้วคือพอได้นั่งเรียนแล้วมันเหลือเศษเธอกับตองก็เลยได้นั่งด้วยกัน แล้วก็เลยได้คุยกันเขาบอกเรามาอย่างนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นเราอยู่อีกห้องหนึ่งก็ปัจจุบันนี้คือเพื่อนตองก็คือเพื่อนเตยหมดเลย ใช่เพื่อน เตยไม่มีเพื่อน ก็เป็นเพื่อนกันได้ ก็สนิทกัน สนิทกันเนาะ ใช่พวกเธอสองคนมีนิสัยที่ไม่เหมือนกัน หรอไม่เหมือนยังไงวะเผื่อไปตองมาฟังคลิปนี้ ก็ถ้าในความแบบว่าตาต่อนยอนอะตองจะมีความตาต่อนยอนกว่า ตาต่อนย้อนคืออย่างเนาะ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเดีย แบบผู้หญิงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่จะมีความแบบนั้นมากกว่า ส่วนเธอก็จะมีความแบบฟีลเหมือนน้องเล็กอะ ใช่ ก็คือเป็นน้องแหละ ก็คือจะมีฟีลแบบนางงานมากกว่า ก็จะเห็นชัดเลยว่าเธอเป็นน้องไม่ต้องเป็นพี่แบบนั้นเลย แล้วเธอฟีลอะไรฟีลพี่คนโตเหมือนกันเหรอ เป็นพี่คนโตหมายถึงเป็นแบบว่าฟิลนะ เป็นฟิล แต่ถ้าเรื่องนิสัยใจคอยก็อาจจะมีคล้ายกันบ้างเธอก็จะมีความร้อนกว่า ใช่คล้ายฉันจะเป็นคนมีความร้อนกว่า แต่ ใบตองจะเย็นกว่า เย็นกว่าแล้วก็ฉันก็มีความเป็นน้องมากกว่าเพราะว่าตอนนั้นฉันจำได้แบบตอนที่เขามาบอกว่าเขาจะแต่งงานฉันร้องไห้แบบฉันกลัวโดนทิ้งแล้วตอนที่ใบตองซื้อหมามาเอมม่าถ้าทุกคนจำได้ก็ตอนนั้นฉันก็โกรธไม่คุยกับใบตองไปแบบหลายวัน เพราะว่า ฉันเป็นรักหมามากกว่าเหรอ ฉันกลัวโดนแย่งความรัก คือเราเป็นแบบ ก็น้อง ตลด อ่ะ นะก็แบบว่าได้รับความรักจากพี่อะเนาะก็กลัวแบบว่าความรักจากพี่มันจะน้อยลงปัจจุบันนี้ก็เลยมาหาความรักจากเพื่อนแทน ทำคลิปออกคลิปกับเพื่อน แอคทิวิตี้เขาก็คล้ายๆกันนะชอบเต้นชอบร้องอะไรก็เหมือนกัน ชอบเป็นฟิลเคป๊อปก็เหมือนกัน ใช่ นี่ไงพูดถึงใบตองอะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเราปิดคลิป ฮัลโหลใบตอง Q&A กันเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้แบตจะหมดแล้วแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องปั่นกลับออกไปอีก4 กิโลอะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย